ตอนนี้ฉันยังสำคัญใช่ไหมบอกใครฉันว่าฉันไม่ทำไม่จริงทำไม่ต้องการทำไม่ได้ทำไม่รู้สึกใจทุกครั้งทำไม่ถูกวันบางครั้งไม่รัก